สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมและรับฟังเราผ่านรายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันนางจรูนศรีชินสารนะคะซึ่งเราออกอากาศผ่านหลายช่องทางนะคะช่องทางแรกคือระบบ FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ระบบ AM 1,521 กิโลเฮิรตซ์Facebook แฟนเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นอกจากนี้ก็ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะคะของทางสถานีก็สามารถที่จะกดติดตามเราแล้วรับชมรับฟังเราได้เลยนะคะป้าจิ๋มจะมาคุยเกี่ยวกับข่าวดีนะคะว่าพันธุ์ไม้ชนิดใหม่ของโลกเลยพบที่ประเทศไทยเราเพียงแห่งเดียวในโลกเลยนะคะแล้วเรื่องที่2ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการท่านได้ยืนยันไม่ได้นิ่งนอนใจในการพัฒนาการศึกษาไทยนะคะกลับเข้าเรื่องเลยนะคะข่าวดีพันไม้ชนิดใหม่ของเรื่องปอหยาบเลื้อยค้นพบที่ไทยเพียงแห่งเดียวในโลกนะคะนายเสริมพงษ์นวลงามนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่เสรียงเปิดเผยว่าจากการที่ได้มีการสำรวจพบพันธุ์ไม้เลื้อยสกุลปอหยาบเกอริเวียวงชบามาเวอริเซียแต่ไม่ทราบชนิดนะคะจากป่าในท้องที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนั่นเองเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2565ขอโทษนะคะเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563แล้วก็ได้ส่งตัวอย่างไปให้ศาสตราจารย์ดร.ประนอมจันทรโนไทยนะคะอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นช่วยระบุชนิดให้แล้วก็ปรากฏว่าพันธุ์ไม้เลื้อยดังกล่าวนะคะไม่ตรงกับชนิดใดเลยที่เคยพบมาก่อนนั่นเองค่ะต่อมาจึงได้รวมกันตีพิมพ์ประกาศให้เป็นพันธุ์ไม้ชนิดใหม่ของโลกเลยนะคะลงในวารสารนานาชาติไทยโฟเรตบูเรตติ้งหรือโบทานีเล่มที่50วงเล็บ1คริสตศักราช2522ใช้ชื่อพฤกษศาสตร์ว่าเกอริเวียไทแรนดิก้าเซนต้าและนันเดอร์คลิเกมคำระบุชนิดไทแรนดิก้าเขาตั้งตามสถานที่นะคะที่พบพันธุ์ไม้ชนิดนี้เป็นครั้งแรกเลยก็คือประเทศไทยนั่นเองใช้ชื่อพื้นเมืองว่าปอหยาบเลื้อยคือตั้งตามลักษณะวิสัยที่เป็นไม้เลื้อยนั่นเองคือชนิดเดียวในสกุลนี้ที่พบในประเทศไทยสำหรับปอหยาบเลื้อยก็เป็นพันธุ์ไม้ถิ่นเดียวของไทยพบเพียงแห่งเดียวในโลกที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะขึ้นในป่าดงดิบที่ระดับความสูงก็ประมาณ690 เมตรนะคะก็ออกดอกก็จะออกในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะแล้วก็ส่วนผลนะคะก็จะออกผลเดือนประมาณเดือนเมษาถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะคือพืชปอไม้เลื้อยใช่ไหมคะก็คือมันเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยเลยนะคะที่ว่าพบแห่งเดียวในโลกเลยมันก็เป็นคนไทยก็มีความภูมิใจนะคะส่วนป้าจิ๋มดีใจเลยนะที่พบพันธุ์ไม้แปลกๆอย่างนี้นะคะขอพักสักครู่นะคะช่วงหน้าค่อยกลับมาสู่เข้าช่วงที่2ของรายการค่ะ